สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่องนารีแฮนด์เมดนะคะทั้งเพื่อนๆที่ได้ติดตามและก็เข้ามารับชมในยูทูบช่องนารีแฮนด์เมดรวมทั้งเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเฟซบุ๊กด้วยนะคะทางช่องนารีแฮนด์เมดนี่เรามีกลุ่มเฟซบุ๊กชื่อนารีแฮนด์เมดและคนรักงานฝีมือนะคะมีสมาชิกประมาณ70,000คนเศษๆค่ะแล้วก็มีนักถักมากมาย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูผลงานต่างๆของนักถักรวมทั้งสามารถที่จะวางผลงานของตัวเองเพื่อเผยแพร่ให้เพื่อนๆทราบและรวมทั้งการจำหน่ายด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหากว่าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวจะวางลิงก์ของช่องนารีแฮนด์เมดและคนรักงานฝีมือในคำอธิบายนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าใบนี้นะคะกระเป๋าใบนี้เป็นการถักสลับสีระหว่างสีม่วงเข้มม่วงอ่อนสีเบจแล้วก็ช่วงบนนี้จะเป็นม่วงเข้มค่ะโดยขนาดของกระเป๋านะคะก็จะมีความกว้างประมาณ15นิ้วค่ะความสูงในช่วงตรงกลางนี้ประมาณ11นิ้วมาข้างๆก็ประมาณ11นิ้วครึ่งนะคะสายกระเป๋าเป็นสายสะพายไหล่ค่ะ มีความยาวของสายสะพายประมาณ21นิ้วนะคะ ส่วนก้นกระเป๋าเป็นก้นสี่เหลี่ยมนะคะ ก้นสี่เหลี่ยมนี้จะมีด้านยาวนี้ประมาณ11นิ้วครึ่งค่ะ ส่วนด้านกว้างประมาณ3นิ้วครึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงตามความต้องการได้ค่ะ สำหรับวัสดุที่ใช้ในวันนี้จะเป็นเชือกร่มขนาด 1.8 มิลนะคะ ใช้เชือกร่มทั้งหมด3สีค่ะ มีสีม่วงเข้มม่วงอ่อนแล้วก็สีเบจข้างบนก็จะเป็นม่วงเข้มนะคะ โดยจะใช้สีทั้งหมด450กรัมค่ะ สีม่วงเข้มนี้ก็จะใช้ประมาณ290กรัมนะคะ ส่วนสีม่วงอ่อนและสีเบจใช้สีละประมาณ80กรัมค่ะ เข็มโครเชต์ที่ใช้ก็จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์4/0นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้เชือกฟอกหรือว่าไหมพรมหรือวัสดุอย่างอื่นก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าลักษณะเส้นใกล้เคียงกันก็จะขนาดกระเป๋าก็จะแตกต่างกันไม่มากนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้เชือกร่มเหมือนกับในตัวอย่างก็จะต้องมีไฟแช็กสำหรับลนปลายเชือกกันการหลุดลุ่ยด้วยค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือกระดุมแม่เหล็กนะคะสำหรับวิธีการถักแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กนี้มีวิธีการถักอยู่ที่เคยทำเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ในช่องคำอธิบายค่ะก่อนไปดูวิธีการถักอย่างละเอียดเรามาดูวิธีการถักคร่าวๆก่อนนะคะก่อนอื่นเราจะถักก้นกระเป๋าเป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะเพื่อนๆสามารถเลือกความกว้างและความยาวได้ตามที่ชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มถักเป็นสีม่วงเข้มโดยการถักควักธรรมดาเกี่ยว2เส้นนะคะค่ะถักควักธรรมดาถักเป็นลายวนไม่มีการจบแถวนะคะค่ะก็จะเป็นสีละ14แถวนะคะ14แถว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 ค่ะพอมาถึงช่วงบนเราก็จะถักแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กติดกับตัวกระเป๋าด้านบนนะคะแล้วก็ถักสายกระเป๋า สายกระเป๋านี้เราจะถักทั้งหมด4แถวค่ะ ก็จะได้กระเป๋าสลับสีโทนสีม่วงที่สวยงามนะคะ ใบค่อนข้างจะใหญ่ใส่ของได้จุค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะ เราเริ่มต้นจากการใช้สีม่วงเข้มก่อนนะคะ เข็มท่ามด้านหลังค่ะอ้อมมาด้านหน้าวกกลับไปด้านหลัง ถักโซ่1นะคะโซ่1เราจะนับเป็น1หลักเลย1โซ่เลยนะคะต่อไปนับโซ่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ค่ะเราจะถักทั้งหมด17โซ่นะคะจำนวนความกว้างของก้นกระเป๋านี้ขึ้นกับที่เพื่อนต้องการนะคะ ถ้าอยากได้ส่วนของความกว้างก้นกระเป๋ามากกว่านี้ก็เพิ่มจำนวนโซ่ได้ค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มถักควักธรรมดานะคะ โดยเราถักโซ่1ครั้งค่ะ แล้วเราก็ถักควักธรรมดาเข้าไปในช่องของโซ่ที่17ที่เราถักมานะคะค่ะถักแบบนี้ค่ะใบโซ่ละ1หลักนะคะถักไปจนถึงโซ่แรกเลยค่ะ
อันนี้เรียกว่าควักธรรมดาหรือลาย X นะคะ เมื่อถักมาจนถึงโซ่แรกเราก็ควักธรรมดาเข้าไปในโซ่ค่ะทีนี้บางคนอาจจะเคยชินกับที่ถักล็อก1โซ่ก่อนแล้วก็ค่อยนับโซ่ต่อไปเป็นโซ่ที่1อันนั้นก็ได้นะคะต่อไปแถวที่2แถวที่2เราจะถักโซ่1แล้วเราก็พลิกค่ะโซ่1อันนี้จะนับเป็น1หลักเลยนะคะแล้วเราก็จะถักในหลักต่อไปในตรงนี้นะคะทีนี้บางคนจะเคยชินที่ถักในช่องนี้อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกก็นับอันนี้เป็นหลักที่1ใช่ไหมคะแต่ตัวเองจะชินที่จะนับเป็นโซ่ที่1เป็นโซ่1เป็น1หลักเลยก็จะถักในหลักถัดไปค่ะเหตุผลคือไม่ต้องการให้ทางด้านข้างๆริมทั้ง2ข้างนี้มันมีตำแหน่งมีจุดที่โป่งออกมานะคะถักมาจนถึงสุดแถวด้านนี้แล้วนะคะเราก็จะจิ้มเข็มเข้าไปในนี้ค่ะเป็นหลักสุดท้ายค่ะก็จบแถวที่2นะคะแถวที่3และแถวต่อๆไปก็จะใช้วิธีการถักเหมือนเดิมคือถักโซ่1แล้วก็พลิกนะคะแล้วก็มาจิ้มในช่องต่อไปโซ่1ก็นับเป็น1หลักเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆเวลาดูวิดีโอนี้ไม่จำเป็นต้องทำตามทุกอย่างนะคะเอาที่เราถนัดแล้วเราสบายใจดูเป็นแนวทางไว้ได้ค่ะสำหรับในแถวที่3นี้เพื่อนๆสังเกตว่าเมื่อเราถักหลักนี้แล้วเราจะเห็นที่เป็นตรงนี้เหลือออกมาอีกนิดหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือตอนที่เราถักโซ่1ด้านนี้แล้วเราพลิกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะถักไปอีก1ครั้งในช่องนี้ค่ะจิ้มเข็มเข้าไปนะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาเพื่อนๆสังเกตดูว่าด้านข้างตรงนี้มันจะเรียบนะคะค่ะต่อไปถักโซ่1แล้วก็พลิกอีกทำเหมือนเดิมค่ะเราก็ถักไปให้ได้ตามความยาวของก้นกระเป๋าตามที่ต้องการนะคะนี้เราก็ถักควักธรรมดาไปกลับมาได้ทั้งหมด58แถวแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ความยาวมากกว่านี้ก็สามารถถักจำนวนแถวเพิ่มได้ค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะถักควักธรรมดารอบก้นกระเป๋านะคะเริ่มจากตอนที่เราถักหลักสุดท้ายตรงนี้เลยค่ะเราถักโซ่1นะคะจากนั้นเราจะวกกลับมาถักควักธรรมดาในหลักนี้นะคะโอเคค่ะตรงนี้เราก็จะติดเข็มกลัดเอาไว้ว่าตรงนี้เป็นหลักแรกนะคะจากนั้นเราก็ถักควักธรรมดาไปหลักละ1ครั้งค่ะถักไปจนถึงมุมที่2นะคะนี่เราได้ถักมาจนถึงมุมที่2แล้วนะคะที่มุมที่2ที่เราติดเข็มกลัดนี้ไว้ค่ะเราก็แกะเข็มกลัดออกถักควักธรรมดาเข้าไปในมุมนี้2หลักนะคะ1
2จากนั้นมาทางนี้เราก็ถักตามปกติคือถักควักธรรมดามาหลักละ1ครั้งค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่มุมที่3นะคะมาถึงมุมที่3แล้วนะคะที่มุมที่3ตรงนี้จะเป็นโซ่ตอนที่เราถักขึ้นก้นกระเป๋าครั้งแรกนะคะตรงนี้เราถักเข้าไปในมุมเลยค่ะถัก2หลักนะคะ1 2เราจะถักทับเชือกเส้นสั้นด้านสั้นข้างหลังที่เราเริ่มต้นไว้ตอนแรกนะคะจากนั้นก็ถักมาทางนี้หลักละ1ครั้งถักทับปลายเชือกไปด้วยนะคะค่ะพอถักไปเจอมุมที่4ที่มุมที่4ตรงนี้เราก็ถัก2ครั้งเช่นเดียวกันแล้วก็ถักหลักละ1ครั้งมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะตอนนี้เราถักมาจนครบรอบแล้วค่ะเมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะค่ะในหลักแรกเราเพิ่งถักไป1ครั้งใช่ไหมคะในมุมแรกตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะถักอีก1ครั้งรวมแล้วถัก2ครั้งก็เป็น2หลักนะคะค่ะในที่นี้เราจะถักควักธรรมดาแบบไม่มีการจบแถวคือการถักลายวนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องจบแถวเราก็จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาแล้วก็ถักเป็นควักธรรมดาแต่เราจะเกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวนะคะเฉพาะในแถวแรกนี้เราจะเกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวก่อนเราก็ถักแบบนี้ไปหลักละ1ครั้งทุกๆหลักค่ะแบบนี้นะคะในส่วนตรงนี้เราก็จะติดเข็มกลัดเอาไว้ค่ะเพื่อให้เพื่อนๆทราบว่าตำแหน่งเราไม่ต้องติดทุกแถวนะคะให้ทราบเพียงแต่ว่ามุมนี้จะเป็นมุมที่เราเริ่มต้นแล้วจบแถวแล้วก็เพื่อนๆก็ถักไปแบบนี้นะคะถักไปจนครบรอบเลยค่ะเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะตอนนี้เราก็ถักควักธรรมดาเกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวมาจนครบรอบแล้วนะคะค่ะเมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วหลักต่อไปก็จะเป็นแถวที่2เลยนะคะโดยที่เราถักวนไปโดยที่เราไม่ต้องจบแถววิธีถักของแถวที่2และแถวต่อๆไปคือเราจะจิ้มทะลุทั้ง2ห่วงแบบนี้นะคะแล้วก็ถักเป็นควักธรรมดาเหมือนเดิมค่ะเข็มกลัดนี้เราไม่ต้องเลื่อนนะคะเราก็ติดเอาไว้แบบนี้เอาไว้ดูว่ามุมนี้เป็นมุมที่เราถักวนมาจนครบรอบแล้วก็ขึ้นแถวใหม่ค่ะแถวที่2ก็ถักต่อไปจนครบรอบพอครบรอบก็ขึ้นแถวที่3ก็ยังเป็นควักธรรมดาจิ้ม2เส้นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะเมื่อเราถักมาวนมาแถวที่14แล้วตรงจุดนี้เป็นจุดที่เราถักวนมาจนครบรอบที่เราติดเข็มกลัดเอาไว้นะคะทีนี้เราจะเปลี่ยนสีเชือกแต่แทนที่เราจะถักมาจนถึงตำแหน่งด้านมุมนี้เราจะถักมาจนถึงแค่กึ่งกลางของด้านข้างนะคะเมื่อมาถึงกึ่งกลางของด้านข้างตรงนี้เราจะเปลี่ยนสีเชือกเลยค่ะวิธีการคือเราถักควักธรรมดาเหมือนปกติเกี่ยวเชือกขึ้นมานะคะมี2ห่วงแบบนี้ค้างไว้ก่อนแล้วเราก็เอาเชือกสีใหม่มาสีเป็นสีม่วงอ่อนค่ะเราก็ถักทับทั้งสีม่วงอ่อนแล้วก็สีม่วงเข้มนะคะถักสีม่วงเข้มมาได้ระยะหนึ่งเราก็ตัดสีม่วงเข้มออกได้เลยเพราะว่า
ตอนนี้เราจะเลิกใช้สีม่วงเข้มแล้วนะคะค่ะก็ถักไปแบบนี้ถักวนตามปกติค่ะโอเคนะคะเวลาเราเปลี่ยนสีเชือกเราก็จะเปลี่ยนในลักษณะแบบนี้นะคะให้อยู่ในแนวตรงขึ้นไปนะคะเวลาเราถักทะแยงมามันจะเยื้องมาทางนี้นิดนึงนะคะเวลาเราเปลี่ยนเชือกสีใหม่เราก็อาจจะเลื่อนมาสัก1หลักหรือ2หลักเพื่อให้อยู่ตรงขึ้นไปค่ะเราจะถักสีละ14แถวนะคะ14แถว14แถว14แถวค่ะจนมาถึงด้านบนนี้เราถักสีม่วงเข้มเราถักไป13แถวแล้วค่ะเดี๋ยวแถวที่14เราจะถักเชื่อมติดกับกระดุมแม่เหล็กนะคะก่อนเราจะนำแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กมาถักเชื่อมติดกับตัวกระเป๋าให้เราหาตำแหน่งกึ่งกลางของตัวกระเป๋าก่อนนะคะโดยเราจะพับด้านข้างของตัวกระเป๋าแบนๆแบบนี้นะคะจากนั้นก็ติดเข็มกลัดทั้งด้านขวาและด้านซ้ายตำแหน่งตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางของตัวกระเป๋าค่ะจากนั้นเราก็มาพับกระเป๋าแบบนี้เราก็จะได้จุดกึ่งกลางของตัวกระเป๋านะคะขั้นตอนต่อไปเราจะนำแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กนี้มาติดเข็มกลัดไว้ก่อนเพื่อให้เราได้ทราบตำแหน่งนะคะโดยสีชมพูเข็มกลัดสีชมพูนี้เป็นจุดกึ่งกลางของตัวกระเป๋านะคะค่ะเราก็ติดในหลักที่เป็นกึ่งกลางของแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กจากนั้นเรานับมาทางขวาและซ้ายข้างละ3หลัก1 2 3แล้วก็ติดเข็มกลัดไว้ในแถวขอบนอกตรงนี้ที่เราถักลอดห่วงเก็บขอบตรงนี้นะคะค่ะมาด้านนี้1 2 3หลักที่3ก็มาติดเข็มกลัดกับขอบด้านนอกที่เราลอดห่วงนะคะค่ะก็ทำแบบนี้ทั้ง2ข้างค่ะรวมจำนวนหลักที่เราจะถักเชื่อมกันนี้ก็จะมีทั้งหมด7หลักนะคะ1 2 3 4 5 6แล้วก็7ค่ะจากนั้นเราก็ถักควักธรรมดาต่อมาเรื่อยๆนะคะถักมาจนถึงหลักที่เราติดเข็มกลัดเราก็แกะเข็มกลัดออกนะคะค่ะจิ้มเข็มเข้าไปในส่วนของตัวกระเป๋าแล้วก็มาที่แผ่นรองกระดุมแม่เหล็กนะคะในหลักริมที่เราถักลอดห่วงของแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กนะคะอันนี้ก็ถักควักธรรมดาไปหลักที่2หลักที่3ค่ะหลักที่4จะเป็นหลักกึ่งกลางของแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กนะคะเราก็ถักเข้าไปทีนี้ในส่วนตรงนี้เราจะติดเข็มกลัดสีชมพูกลับเข้าไปนะคะเป็นจุดกึ่งกลางของกระเป๋าอันนี้เดี๋ยวเวลาเราจะกำหนดตำแหน่งที่เราจะทำสายกระเป๋าด้วยค่ะจากนั้นเราก็ถักต่อหลักอีก3หลักนะคะค่ะต่อไปหลักริมก็จะเป็นหลักที่เป็นลอดห่วงทำขอบค่ะจากนั้นเราก็ถักควักธรรมดาต่อไปหลักละ1ครั้งจนถึงตำแหน่งที่เราจะถักเชื่อมอีก1ด้านนะคะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นด้านนอกตรงนี้ก็เป็นการถักด้านในค่ะเมื่อเราถักแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กติดกับตัวกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเราก็ถักควักธรรมดาต่อมาอีก1แถวนะคะเราถักมาจนถึงหลักที่เราติดเข็มกลัดเราก็แกะออกแล้วถักควักธรรมดาต่อค่ะจากนั้นเราติดเข็มกลัดกลับไปเหมือนเดิมนะคะค่ะ
ถักไปเรื่อยๆจนถึงอีกด้านหนึ่งเราก็ติดเข็มกลัดกลับไปเหมือนเดิมเช่นเดียวกันค่ะแถวต่อไปจะเป็นการขึ้นถักสายกระเป๋านะคะค่ะโดยก่อนอื่นเราจะกำหนดตำแหน่งที่เราจะถักขึ้นโซ่นะคะเราก็นับจากหลักที่เราติดเข็มกลัดซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของด้านบนของตัวกระเป๋านะคะเรานับมา15หลักค่ะแล้วเราก็ติดเข็มกลัดด้านนี้15หลักแล้วก็ติดเข็มกลัดนะคะอีกฝั่งหนึ่งของกระเป๋าก็นับมาแล้วติดเข็มกลัดเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราวัดขนาดนะคะก็จะได้ส่วนด้านข้างตรงนี้4นิ้วครึ่งตรงนี้6นิ้วตรงนี้4นิ้วครึ่งขนาดของความกว้างของแต่ละช่วงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะกำหนดเองได้ค่ะเราถักควักธรรมดาต่อมานะคะมาจนถึงจุดที่เราติดเข็มกลัดอันแรกตรงนี้เราถักควักธรรมดาไปในหลักนี้เป็นหลักสุดท้ายนะคะค่ะต่อไปเราก็ถักโซ่เราถักโซ่เท่าจำนวนความยาวของสายสะพายที่เพื่อนๆต้องการนะคะค่ะสำหรับวันนี้เราจะถักโซ่ทั้งหมด100โซ่นะคะเมื่อถักมาแล้วมาถึงด้านนี้ก็มาถักควักธรรมดาบนหลักที่เราติดเข็มกลัดแล้วก็ถักควักธรรมดาต่อจากนั้นอีกด้านหนึ่งก็ถักโซ่100โซ่เช่นเดียวกันค่ะต่อไปเราจะถักควักธรรมดาด้านข้างของตัวกระเป๋ามานะคะเมื่อมาถึงโซ่ที่เราถักไว้เราก็จะถักควักธรรมดาขึ้นบนโซ่ด้วยแต่เฉพาะที่มุมตรงนี้ที่มุมของทุกๆด้านนะคะเราจะถักควักธรรมดา2หลักรวบเป็นหลักเดียวกันนะคะหลักหนึ่งก็คือเป็นหลักสุดท้ายที่ก่อนที่เราจะขึ้นโซ่นะคะเราก็จิ้มเข็มไป1หลักนะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาค้างไว้ก่อนค่ะต่อไปบนโซ่เราก็จิ้มเข็มเข้าไปอีก1หลักเกี่ยวเชือกขึ้นมาก็จะมีห่วง3ห่วงแบบนี้นะคะเราก็จะรวบเป็นหลักเดียวกันค่ะอันนี้ก็คือควักธรรมดา2หลักรวบเป็นหลักเดียวกันจากนั้นบนโซ่เราก็ถักควักธรรมดาต่อเป็นหลักละ1ครั้งค่ะอันนี้ก็ตามปกตินะคะโอเคเราก็ถักมาเรื่อยๆพอมาถึงตรงนี้วิธีการรวบก็คือเราจะรวบโซ่สุดท้ายตรงนี้เป็นหลักที่1แล้วก็หลักตรงนี้เป็นหลักที่เราถักควักธรรมดาใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นหลักที่2ก็คือหลักนี้กับหลักนี้เรารวบเป็นหลักเดียวกันพอมาถึงตรงนี้เราก็รวบหลักนี้กับหลักนี้รวบเป็น1หลักจากนั้นก็ถักควักธรรมดาต่อมาถึงตรงนี้ก็รวบหลักนี้กับหลักนี้นะคะเป็นหลักเดียวกันค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตอนขึ้นแถวที่2นะคะสำหรับแถวที่2และแถวต่อๆไปไม่ว่าเพื่อนๆจะถักสายกระเป๋ากี่แถวนะคะพอถักมาจนถึงมุมเราก็จะรวบหลักนี้กับหลักนี้นะคะก็คือ2หลักในมุมนี้รวบเป็นหลักเดียวกันนะคะจิ้มเข็มเข้าไปค่ะเกี่ยวเชือกขึ้นมาค้างไว้ก่อนนะคะหลักต่อไปค่ะเกี่ยวเชือกขึ้นมามี3ห่วงแบบนี้ก็เกี่ยวลอดหมดเลยค่ะจากนั้นก็ถักหลักต่อไปก็ใช้วิธีการแบบนี้ในทุกๆมุมนะคะจำนวนแถวขึ้นอยู่กับความกว้างของสายกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการค่ะค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะตอนนี้เราถักสายกระเป๋ามาได้3แถวแล้วนะคะต่อไปเราจะถักเป็นแถวที่4เป็นแถวสุดท้ายค่ะหลังจากที่เราถัก2หลักรวบเป็นหลักเดียวกันในมุมสุดท้ายแล้วนะคะเราก็ถักควักธรรมดาในหลักถัดไป1หลัก
จากนั้นหลักต่อไปเราจะจิ้มเข็มเข้าไปค่ะเกี่ยวเชือกขึ้นมาตรงนี้เราจะลอดห่วงนะคะแล้วเราก็ถักโซ่1ถักควักธรรมดาหลักถัดไปตรงนี้เราจะถักเปรียบเสมือนว่าเราขึ้นแถวใหม่เป็นแถวที่4เลยค่ะติดเข็มกลัดไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาจบแถวตรงนี้แทนที่เราจะมาจบแถวตรงด้านข้างซึ่งมันจะมีรอยต่อแบบนี้ถ้าเราจบแถวตรงนี้มันอาจจะมีความเหลื่อมของการต่างระดับกันนะคะเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นการจบแถวตรงนี้แทนค่ะจากนั้นเราก็ถักควักธรรมดาไปตามปกติพอถึงมุมเราก็ถักรวบ2หลักเหมือนเดิมนะคะค่ะมาถึงมุมตรงนี้เพื่อนๆก็ถักรวบหลักนี้กับหลักนี้เข้าด้วยกันทำแบบนี้ทุกมุมเลยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันตอนจบแถวค่ะตอนนี้เราก็ถักแถวที่4วนมาจนครบรอบแล้วนะคะมาจนถึงตำแหน่งที่เราติดเข็มกลัดค่ะซึ่งที่บอกเพื่อนๆว่าที่เราติดเข็มกลัดนี้เป็นการเริ่มต้นแถวที่4แล้วก็จะจบนะคะค่ะมาถึงตรงมุมตรงนี้เรายังต้องรวบตรงนี้อีกนะคะก็คือจิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาค้างไว้ก่อนหลักต่อไปค่ะมี3ห่วงแบบนี้เกี่ยวเชือกลอดค่ะจากนั้นตรงนี้หลักตรงนี้เป็นหลักแรกใช่ไหมคะหลักนี้เป็นหลักที่เราลอดห่วงเพื่อที่จะถักโซ่1ขึ้นต้นในแถวที่4เราก็จะค้างไว้แค่นี้จากนั้นเราก็จะตัดเชือกเลยค่ะเกี่ยวเชือกขึ้นมานะคะค่ะตรงนี้มันจะห่างออกเดี๋ยวเราเอาใหม่เพราะว่าช่วงที่ดึงเข็มออกนี้มันก็จะหย่อนขึ้นไปนิดหนึ่งโอเคเอาใหม่นะคะ1 2แล้วก็ลอดห่วงค่ะจากนั้นเราก็ดึงเชือกขึ้นมาเราแกะเข็มกลัดออกนะคะทีนี้เราจะเกี่ยวเชือกไปไว้ตรงนี้ในหลักแรกที่เราถักตอนเราถักแถวที่4นะคะค่ะดึงเลยค่ะมันก็จะเข้ามาชิดแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะเกี่ยวไปไว้ด้านหลังในหลักสุดท้ายตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นห่วงโซ่ที่ต่อเนื่องกันแนบเนียนเลยนะคะค่ะด้านหลังเราก็เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยมาถึงด้านหลังตรงนี้เราก็เกี่ยวเชือกลงมาค่ะการเก็บปลายเชือกนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของเพื่อนๆเลยนะคะเพื่อนๆจะใช้เข็มสอดไหมก็ได้ค่ะแต่อันนี้รู้สึกจะสะดวกในการใช้เข็มโครเชต์มากกว่าเราเกี่ยวเชือกเก็บปลายเชือกลงมาได้ระยะหนึ่งแล้วเราก็ตัดเชือกใช้ไฟแช็กลนได้เลยนะคะไม่ต้องไล่ลงมายาวมากก็ได้ค่ะเพราะว่าเวลาเราใช้ไฟแช็กลนแล้วกดติดเนี่ยมันก็จะแน่นเรียบร้อยแล้วค่ะการถักกระเป๋าของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนารีแฮนด์เมดมาโดยตลอดนารีทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ